ฮ้ยมันมีทำอะไรกินได้บ้างวะมีอาการฝ่อนะก็ไม่ต้องกินมันต้มเหมือนกันแล้วก็ต้มในน้ำเย็นเหมือนกันหมดเลยเราจะใช้ซอสตัวเนี้ยคลุกหมักเลยเพื่อจะปั้นเป็นลูกกลมๆลุมกำลังดูอยู่ว่าจะทำอะไรได้บ้างเนาะสวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้ในบ้านครั้งที่2ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับเขาบอกให้อยู่บ้านก็ต้องอยู่บ้านกันยาวๆไปนะทีนี้มานั่งดูเฮ้ยมันมีทำอะไรกินได้บ้างวะคราวที่แล้วนี่เราเหลือเรามีแตงกวาเหลืออยู่มีมะเขือเทศเก่าๆหัวไชเท้ามันเหลือหัวไชเท้าอยู่หัวไชเท้าทำอะไรได้บ้างวะต้มจืดไหมต้มจืดมันต้องใช้อะไรบ้างอะปกติแล้วต้มจืดเนี่ยที่เราทำเนี่ยก็จะมีทุบกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำลงไปแต่ตอนเนี้ยเรามีเป็นซอสพริกไทยดำนะของน้องพรนี่เลยดังนั้นเราจะลองมาอัดแอปทำต้มจืดแล้วกันนะครับวัตถุดิบของเราวันนี้จะเน้นไปที่หัวไชเท้านะหัวไชเท้าเป็นพืชที่มีประโยชน์มากแล้วก็สามารถเก็บได้นานนะครับซื้อมาเป็นอาทิตย์ก็สามารถที่ยังเก็บไว้ได้แล้วก็นำมาทำอาหารแต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วมันมีอาการฝ่อนะก็ไม่ต้องกินไปดูประโยชน์ของหัวไชเท้ามันเป็นพืชที่ไม่เหมาะเลยสำหรับในการกินดิบนะครับแต่ว่ามันเหมาะมากสำหรับในการกินสุกอันนี้เราก็เตรียมกระเทียมนะครับใส่นิดหน่อยครับพอให้มันหอมๆก็จะมีหัวไชเท้ารากผักชีตัวผักชีกระเทียมเราจะใช้เป็นใส่ไก่สับนะสับไก่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะปรุงรสตัวเนื้อไก่เพื่อจะปั้นเป็นลูกกลมๆโดยใช้ซอสพริกไทยดำของน้องพรยังไม่เคยทำนะนี่คือครั้งแรกแต่ว่ามันน่าจะหอมครับเราจะใช้ซอสตัวเนี้ยคลุกหมักเลยเราก็จะเอาน้ำเปล่านะครับตั้งไฟแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาใส่ไปเลยโอ้ซีอิ๊วขาวใส่เกลือนิดหน่อยใส่หัวไชเท้าไปเลยใส่หัวไชเท้าไปเลยเพราะว่าสุกแล้วจะได้สุกง่ายๆเลยห้ามลืมคือรากผักชีกระเทียมใส่ลงไปทีนี้ก็เดือดแล้วนะครับ
อมอยู่หอมอยู่ทีนี้พอมันเดือดปั๊บเราก็จะเอาเนื้อไก่ใส่ลงไปทำให้มันเป็นลูกๆหน่อยครับคือบ้านอื่นๆอาจจะมีขั้นตอนในการที่จะเรียบเรียงในการใส่วัตถุดิบต่างๆครับแต่ว่าของสุญญาในเมื่อมันต้มเหมือนกันแล้วก็ต้มในน้ำเย็นเหมือนกันหมดเลยคือมันมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าทุกอย่างที่มันไปอยู่ในน้ำเย็นแล้วมันจะค่อยๆเดือดนะครับตัวน้ำของวัตถุดิบชิ้นนั้นๆเนี่ยมันจะค่อยๆไหลออกมาดังนั้นตัวหัวไชเท้าน้ำหัวไชเท้าหวานๆมันก็จะออกมาแล้วก็ตัวผักเช่นรากผักชีหรือกระเทียมน้ำวัตถุดิบต่างๆมันจะถูกรีดออกมาซึ่งมันก็จะไปอยู่ในน้ำซุปจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้นี้ไม่มีน้ำตาลใส่เลยนะครับก็กลายเป็นว่ามีแค่เกลือนะที่เป็นสิ่งที่ปรุงรสมีเกลือแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาวความหอมของพริกไทยดำก็จะไปอยู่ที่ตัวเนื้อสัตว์เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าตัวเล็กกินแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างขั้นตอนสุดท้ายพอเราคิดว่าหัวไชเท้ามันสุกแล้วใช่ไหมหรือว่าสุกพอดีเราก็ใส่ผักชีลงไปคือในเนื้อไก่มันก็จะมีซอสพริกไทยดำนี้นะครับใส่ลงไปคลุกไปตอนที่เอาหมักกับเนื้อไก่หอมไหมของน้องพรด้วยใช่ก็ให้มาตั้งเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะหาทำอีกอันนี้ก็คือหัวไชเท้าที่เราเก็บไว้ถึงหนูจำได้ไหมจำได้ครับผมเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ หอมไหมนี่มีรสชาติหวานนะโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยนะเนาะง่ายๆในบ้านนะครับแล้วก็เวลาอากาศหนาวๆนี้ก็ต้มจืดเป็นอะไรที่เหมาะมากเดียวแล้วก็มีอะไรในบ้านเรามาทำแบบadaptใช้นะครับหอมโดยเฉพาะพริกไทยดำนี้ตัวเล็กชอบมากวันนี้บ๊ายบุยชอบใช่ไหมเดี๋ยววันหลังจะสอนมาทำตัวอย่างเองนะทั้งเนื้อหมูและเนื้อไก่โอเค